บรรยากาศบางแสนครับตอนเย็นครับบรรยากาศน่านอนชิบหายเลยอร่อยไหมครับครับทะเลครับโอ้ลมแรงภาพจะอยู่ใกล้ๆครับเป็นไงครับนี่ครับแหลมแท่นครับแหลมแท่นนะครับแถวนี้เขาเรียกแหลมแท่นนะครับอร่อยครับข้าวอร่อยไหมครับลมแรงครับสุดยอดมาดิพาไปโดดน้ำทะเลโอ้น้ำแรงจังวะน้ำทำไมแรงจังวะอะไรไม่รู้ดิไปถามเขาดิไปเก่งโอ้สุดยอดไปไหนนี่อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ยเขาให้มีคนไปสิบปลานี่หว่ามีคนไปสิบปลานี่หว่าคนไปสิบปลานี่หว่าที่ให้คนไปสิบปลานี่หว่ารอดหัวรอดได้ไงนี่ก่อต้นมะพร้าวนี่ไงนี่ไงนู่นยังไม่รอดเลยดูมันอ่อนเลยนะนี่ไงก่อลูกมะพร้าวนี่ไงหน้าเล็กๆนะไปไหนต่อวะ